Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 8 of The Loyal Pin. So, last episode we had we had the separation between Pin and Anine. The second separation, this time for about a year and a half, 2 years, something like that. And we got the continued kind of longing between them, and they were writing letters and exchanging gifts. It's different now, right? Because now they're lovers. Before they liked each other, but they didn't know how to define it. They didn't know exactly what they were feeling. And so the first 5 years, it was just like missing each other, but not really being able to articulate it. But when they kind of reunited, Anine at that point had realized exactly what she was feeling, and Pin kind of did too, but was in denial about it. And then they became lovers over that summer. And then they were separated again. So this 2 years just feels different because now they know exactly what they are missing, and exactly why they feel the way that they feel. But they also are older, so they're handling it a little bit differently. But for whatever reason, Anine decided to stop sending her gifts and letters and whatnot for like several months before surprising her as, hey, I've returned. So. But we're going into the next phase of their lives. They now both have graduated. And Pin is working at a publishing house, I do believe. I think it's a publishing house, but either way, she's a working adult now. And so of course the first thing that's going to be on the parents' mind is, let's get these two girls married off. So that's the next hurdle I think we're going to be dealing with. So, all right, I'm ready to jump into episode 8. Let's just watch it. All right, here we go. ขอพระทัยพี่ชายทั้งสองนะคะที่ช่วยอนินเซอร์ไพรส์ท่านพ่อท่านแม่เรื่องที่อนินเรียนจบและกลับมาก่อนกำหนดพี่เลยโดนท่านแม่เอ็ดซะยกใหญ่เลยอ่ะที่ปิดบังท่านนี่ยังถือว่าโชคดีนะที่ท่านแม่ไม่ดีใจจนเป็นลมไปเสียก่อนเนี่ยแล้วใครจะไปคิดว่าอนินกลับมาแล้วไม่บอกท่านแบบนี้นะฮะแต่ท่านแม่ยังไม่เป็นลมนะเพคะจะมายอกย้อนนะคะ งั้นอนินขอไปเซอร์ไพรส์คุณปิ่นและปริกต่อนะเพคะอันนี้รีบไปเถอะสองคนนั้นต้องดีใจแน่ๆเลยที่เห็นอันนินโอเคกระลิงเดือย The way they still call her a monkey. I mean, she was climbing. So, fair enough. อันนินของปริกจริงๆด้วยอันนินกลับมาแล้วหรือเพคะปริกไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเพคะอันนินปริกเราเองเรากลับมาแล้วโถทูลหัวของปริกคิดถึงท่านหญิงที่สุดเลยเบคะปริกนี่หูไวตาไวเสียจริงเรากะจะไปเซอร์ไพรส์ปริกแต่ไม่ทันเสียแล้วปริกจมูกไว I mean, servants see everything and hear everything. ทูลหัวของปริกกลับมาทั้งทีปริกจะไม่ได้กลิ่นได้ยังไงล่ะเพคะพูดอย่างกับตัวเป็นหมา All right. เพคะนี่คุณปิ่นจะรู้ข่าวเราแล้วหรือไม่ยังหรอกเพคะรายนั้นวันๆคลุกอยู่แต่ในครัวกับอ่านหนังสือเพคะงั้นเราขอไปเซอร์ไพรส์คุณปิ่นก่อนงั้นเดี๋ยวปริกพาไปนะเพคะไม่ต้องเราอยากอยู่กับคุณปิ่นเพียง2 คน Yeah, it's a reunion. You know what kind of reunion they having. เช่นนั้นเชิญสำราญให้เต็มที่นะเพคะปริกจะไม่เข้าไปขัดจนกว่าจะถึงวันพุ่งรุ่งสางนะเพคะทรงปรีชายิ่ง All right, so we're seeing her POV before she surprises Pin. I love this teal she's got on.
she's gonna go, you know, soak in the loneliness in your house. หญิงคิดถึงอนินเหลือเกินเพคะ อนินก็คิดถึงคุณปิ่นเหลือเกินค่ะ อยากให้เธอรอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉันได้กลับมาในถ้อยคำสัญญา This song, I love it. Until that day, until that time, I will hold you in my arms, kissing you through the night. โปรดรอได้ไหมคนดี คุณปิ่นร้องไห้หรือคะ ไม่ร้องนะคะคุณดี อันนินอยู่ตรงนี้แล้วไงคะ Hmm? Yeah, you're not dreaming, girl. This is really happening. Ooh. คุณปิ่นหนีอันนินทำไมคะ ไม่รักอันนินแล้วหรือคะ หากไม่รัก คงไม่นับวันรอเช่นนี้ เช่นนั้น คุณปิ่นโกรธอะไรหรือคะอันนินกลับมาโดยไม่บอกกล่าว เหตุใดจึงล้อเล่นกับความรู้สึกหญิงเช่นนี้ Yeah, I was thinking like she just stopped sending letters and whatnot. อันนิน And ทำราวกับ then, ว่าอันนินนั้นไม่รู้ yeah. ว่าทุกวินาทีของหญิงนั้นมีค่าแค่ไหน อันนินขอโทษ อันนินเองก็นับวันเฝ้ารอที่จะได้เจอคุณปิ่นเช่นกัน Fair. Totally fair to feel that way. หลายเดือนมานี้ อันนินถึงได้คร่ำเคร่งกับตำรา ตั้งใจศึกษาให้จบก่อนกำหนด1 เทอม อันนินแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน เพื่อเร่งเวลา ให้ได้มาพบหน้าคุณปิ่นเร็วๆ ไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยหรือคะ หากป่วยขึ้นมาจะว่าอย่างไร อันนินอยากเจอคุณปิ่นไหมคะ Mhm. คุณปิ่นอภัยให้อันนินได้หรือไม่คะ The sound effects. The whooshing sound. I don't know why my nose is itching. Maybe I have something on my glasses that's tickling it.
ปานน้ำพึ่งเดือนห้าหยาดแผ่นเกล็ดแก้วแววฟ้าร่วงมาจาก Miss Charm, she's totally my type. Y'all know how I feel about an older woman. We still ain't seen his ass. I'm guessing he's gonna end up being the suitor that they're gonna try and marry Anine off to. Or possibly Penn. He's always playing that role in these GLs. Can y'all give this man some, and in a couple of BLs, like, can y'all give this man a love of his own? Talk about hang. นึกแล้วหญิงยังเคืองอนินไม่หายอนินทรงติดนิสัยชอบเซอร์ไพรส์อย่างพวกตะวันตกแล้วรู้หรือไม่คะไม่ใช่แค่เรื่องชอบทำให้ประหลาดใจหรอกค่ะเรื่องแสดงออกถึงความรักอนินก็ติดมาจากชาวตะวันตกเช่นกัน She said, I'm trying to French you, girl. All right, who's walking in on this? Prick? ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะคะ Oh, กลางวันแล้วอย่างไรแล้วคะก็หนิงคิดถึง maybe no one. Maybe we're gonna have a full scene. All right. ฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะ We can do this during the day. Oh, I can make it dark. Just gonna close the blinds. Turn off the light. Nice. มืดแล้วค่ะประตูก็ไม่ได้ล็อกใครเข้ามาจะทำอย่างไรคะ These kiss noises are I truly, truly love the way that Idol Factory films their love scenes. They're always just so magical and sweet. I mean, we all gotta live in the fantasy, you know?อานินเปลี่ยนกลิ่นพาสุกุลใช่หรือไม่คะได้ฟังกลิ่นหอมเหมือนกันก็จริงแต่หญิงว่าไม่ใช่กลิ่นเดิมแน่
อันนี้มีน้ำหอมหลายกลิ่นเพราะว่าตอนกลับไทยครั้งนั้นนำติดตัวมากลิ่นเดียวคุณปิ่นเลยไม่คุ้นชินกระมังคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพื่อเอาใจใครหรือเอาของใครมาใช้หรอกนะครับคุณปิ่นคิดไปไกลเหลือเกินแล้วค่ะ right นอกจากคุณปิ่นแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้คิดจะเอาอกเอาใจใครค่ะหญิงถามเพื่อให้แน่ใจว่าอันนี้นั้นมีแต่คนมาชอบพอกันให้วุ่นไปหมด all right หญิงยังนึกแปลกใจว่าเหตุใดอันนี้ไม่เคยเล่าเรื่องสำคัญเช่นนี้ให้หญิงฟังเลยสักนิด changing her ก็เลยไม่ได้ให้ perfume ความสำคัญกับคนพวกนั้น the courtships หาก gotcha เมื่อคุณปิ่นฟัง คุณปิ่นก็จะคิดมากเสียเปล่าๆช่างเถอะค่ะแต่ถ้ามีอีกแล้วอันนี้ไม่บอกยิ้มมันจะโกรธอันนี้จริงๆนะครับ good ไม่มีแน่นอนค่ะ คิดไว้บ้างแล้วหรือยังว่าอยากจะทำอะไรต่อ บ็อกเซตพิรามิสเอ็กปิ่นพักจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramis_official นี่ มาทำอะไรที่ตำหนักท่านหญิง ท่านมาหาท่านหญิงไงจ๊ะ มาหาทำไม เธอเป็นใคร ท่านก็เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงไงจ๊ะ ไม่จริ is ง she getting ฉันต่างหาก transferred ที่เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิง คนเดียวเท่านั้น ถ้าสนิทจริงอะแล้วทำไมไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ท่านหญิงไม่ได้เล่าให้ฟังหรือแม่ปริก รู้ชื่อฉันได้ยังไงอะ ก็ท่านเป็นคนมีอะไรเสียงดัง so is this a servant that she had over in มีคนมาแอบอ้าง ว่าเป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงนะสิเพคะ อ๋อ นี่เปีย yeah อยู่ตำหนั okay กที่อังกฤษ คอยดูแลพี่ชายใหญ่ พี่ชายรองและเราตอนที่เรียนที่อังกฤษนะพอเราเรียนจบ พี่ชายใหญ่สั่งให้เปียตามกลับมาดูแลเราที่เมืองไทย ให้เปียดูแล แล้วปิกนะเพคะ ก็ดูแลทั้งสองคนนั่นแหละ she's like I can have 2 servants all right นี่คุณหญิงปิ่น คนที่เราชอบเล่าให้ฟังบ่อยๆเพคะ เปียเป็นคนดูแลเราที่นั่น รู้เรื่องเราถูกเรื่อง Prick's gonna feel some kind of way 'cause she's like I was the only one that knew ไม่ได้มีแค่ปิกคนเดียวหรือเพคะ ที่รู้เรื่องท่านหญิง ทำไมมีไม่เปียด้วยเพคะ ก็รู้ทั้งสองคนนั่นแหละ เปียมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ท่านชายใหญ่ให้มาตามท่านหญิงไปเสวยอาหารเพคะ งั้นหญิงขอตัวกลับตำหนักบัวก่อนนะเพคะ เดี๋ยวเราไปส่ง I love both of these skirts I love a pattern ชัดเจนแล้วนะจ๊ะ ว่าเราเป็นใคร เนี่ยทำไมต้องชื่อเปียคล้องกับชื่อเราด้วย ก็เมื่อก่อนอะไว้เปียแต่เห่ามันขึ้นหัวเลยต้องตัดทิ้ง oh well close the door not her being starving เฮ้ย calm down ไอ้เจ้าลิง รีบกินไปไหนเนี่ยอาหารไม่หนีไปไหนหรอก ท่านหญิงไม่ได้กินอาหารรสวังสนาน คงคิดถึงนะเพคะ งั้นหรือ นี่ปล่อยอนินไปเถอะ น้องอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเรียนหนักมาตั้งนาน นี่ถึงขั้นจบก่อนกำหนดต้องครึ่งปีนะ ตามใจในสักวันหนึ่งเถิด สักวัน
สักวันก็ไรกัน ก็หม่อมเห็นพี่ชายใหญ่ตามใจอนินมาทั้งชีวิตตังหาก นั่นน่ะสิ แต่ครั้งเนี้ยอนินเก่งจริงๆ พี่ก็ต้องเอาใจหน่อย มา Because she อันนี้ graduated เนี่ย early. เก่งเหมือนใครกันนะ เก่งเหมือนพี่ชายใหญ่ไงเพคะ โอ้ my god พ่อกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งเรียนเก่ง ทั้งยอกันเก่งอีก Yeah, what do you do? คิดไปบ้างแล้ว Actually, ว่าอยากจะทำอะไรต่อ I know he works at จะ like ต่อปริญญาโท oh no, หรือว่า maybe they จะ both ทำงาน do. ยังค่ะ งั้นก็แปลว่าอยากออกเรือนเลยอย่างนั้นหรืออใช่ไหมจ๊ะ no ค่ะ อันนี้ไม่มีทางออกเรือนกับใครเด็ดค่ะ เอ้า แต่สักวันหนึ่งอันนี้ก็ต้องออกเรือนนะ ช่วงนี้อันนินขอพักก่อน ขอนั่งกินนอนเที่ยวเล่นไปวันๆก่อนนะเพคะ น่ะคิดจะเล่นซนคลุกอยู่แตกกับคุณปิ่นสินะ ใช่ไหมล่ะ รู้ทันหรอก นี่ คุณปิ่นน่ะเธอโตแล้วทำงานเราด้วย ไม่มีเวลามาเล่นกับอันนี้หรอก คุณปิ่นไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร อันนินมีเวลาก็พอค่ะ โอ้เด็กแสบเว้ย Yeah, is she gonna get a job? พร้อมหมดแล้วเนี่ย I always sit down and watch these shows right before I'm supposed to eat, and it just makes me hungry every time. Yeah, I'll have to eat after this. มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ แล้วอันนินจะจ้องหน้าหญิงอีกนานไหมคะ ก็นินอยากมองหน้าคุณปิ่นไปเรื่อยๆ ชดเชยเวลาที่นินไม่ได้มองหน้าคุณปิ่นตั้งหลายปี โอ้ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวย มีหน้าล่ะ เมื่อวานพอท่านหญิงมาถึงก็รีบอยากจะไปหาคุณหญิงปิ่นทันที All เพ right, ราะคุณหญิง madam. ปิ่นสวยอย่างนี้นี่เอง Interesting. So you fold the petals. คุณปิ่นงามนัก แล้วเปียล่ะงามไหมเพคะ Good. Man? ไม่ The way she is underfoot. Like, no, but really, you need to get a job. Cause what? เราไปเอาตุ๊กตาของหญิงมาตอนไหนคะ ตอนคุณปิ่นเผลอ อันนินจะจะกวนหญิงไปถึงไหนคะ ก็คงทั้งวันทั้งคืน ไม่มีอะไรทำหรอคะ Right? ก็นินว่าง ไม่มีอะไรจะทำ พอแล้วค่ะ ทำแก้มหนูหน่อย เหม็นกลิ่นความรัก นี่ หนังสือที่ยืมมา ก็ส่วนเล่มนี้เราแปลเสร็จแล้ว วันทันนี้ตรวจความเรียบร้อยแล้วก็พิสูจน์อักษรให้ทีนะ ผ่านเลย
Is he gonna แล้ว proofread it เรื่อง right ที่จะ now? ประชุมกับฉันล่ะ Okay, I was about to say that's a book. It's gonna เรื่อง take a นั้นไม่มี while. อะไรหรอก เดี๋ยวไว้คุยกันคราวหน้าก็ได้ And is the servant there too? No, the servants ตาม don't ส leave the บาย palace คุยกันเลย I don't คิดว่าเรา think. ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ Unless it's like a special ใครจะกล้า occasion. คิดเช่นนั้นเล่ากระหม่อม คุณปิ่นกลับไปก่อนก็ได้นะครับ เรื่องประชุมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอก แน่ใจนะ ครับ Yeah, because it's not work related, so he's gonna ask you out on a date, girl. Come on. You know that he likes you. ทำไมธนิตไม่คุยงานต่อให้เสร็จอะคะ ยังจะถามอีก ใครราคาที่กดดันธนิต อันนี้ไม่ได้กดดันนะคะ ตั้งเถิดค่ะ อย่างไรเสียอยู่วันนี้หญิงก็ว่างแล้ว อันนี้อยากกินอะไรคะ งั้นเราไปเดินเล่นกันไหมคะ กินของอร่อยๆกัน Ooh, ได้ market สิ date. คะ So they are about 22, 23 here, right?กินอันนี้ไหมคะ ค่ะเอาหนึ่งอันค่ะ This looks delicious. I love these little cups. These leaf cups. Mm-hmm. อันนี้สวยได้หรือไม่คะ Yes. คุณปิ่นกินได้ อันนี้ก็กินได้ Oh, ค่ะ because it's not like, you know, because it's street food. Got it. อันนี้สวยดีๆสิคะ เป็นถึงท่านหญิง ไม่งามเลยไหมคะ อร่อยไหมเพคะ อะไรค่ะ ท่านหญิง คุณอ้อน สวัสดีค่ะ ท่านหญิง สวัสดีค่ะ คุณปิ่น สวัสดีค่ะ Yeah, we haven't forgotten. อ้อนหลงรักท่านหญิงมานานคงไม่รับรู้บ้างเลยหรือเพคะเราไม่ได้มีใจให้คุณอ้อนไปในทางคนรักเลยแม้แต่น้อย Awkward. สวัสดีค่ะคุณอ้อน คุณอ้น ไม่ได้เจอกันเสียนาน ไม่ทราบว่าคุณอ้นกลับมาแล้ว Tension. เพคะ วันนี้พี่อ้อนชวนอ้นมาเดินเล่น ไปเดินเล่นด้วยกันไหมเพคะท่านหญิง No, we're in the middle of something. Ooh, excuse me, y'all. ไม่เป็นไรค่ะพอดีหญิงมีธุระต่อนะคะ เชิญคุณอ้อนตามสบายเลยนะคะ เพคะไปอ้น It's gonna be so awkward because now she's part of the family after marrying the brother, so her sister is going to be underfoot all the time too. Yeah, she felt that tension. She's like, what was that about? It's hard to tell somebody about a situation like that, so I get it. Yeah.
อันนินไม่อยู่หลายปี ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากนัก ถึงสถานที่จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่หัวใจของหญิง ไม่เคยเปลี่ยนเลยเพคะเนนก็เช่นกันค่ะ Yeah, we're getting into the 60s if we're not already there, right? As the story started in the 50s and it's been 7 years. เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะคะ อันนินจะไม่ต้องไปไหนไกลคุณเป็นอีกแล้ว Good luck. We got 8 more episodes to go, y'all. จะไม่มีอะไรมาพรากเราจากกัน แน่หรือคะ แน่สิคะ เราจะไม่ห่างจากคุณเป็นอีกแล้ว เราสัญญา This is a beautiful shot with the sun. Just bathing them in gold. They look incredible. หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอ บ็อกเซตพิรามิด X ปิ่นพักจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramid official อันนินเรียนจบกลับมาครั้งนี้ ท่านพ่อเลยรับสั่งอยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอันนินให้สมฐานะ Alright, แต่ we're ว่า gonna ก็ have ไม่ a ค่อยมีเว party. ลาเนื่องจากงานเยอะ เลยวานให้หลานช่วยจัดการเป็นธุระให้ เสด็จอยากให้จัดงานเลือกคู่ให้ท่านหญิงหรือเปล่าคะ แต่ท่านแม่อยากให้เป็นเช่นนั้น อยากจะหาคู่ครองที่เหมาะสมให้กับอันนิน เสด็จคงไม่ยอมสินะ ท่านพ่อไม่ประสงค์ให้เป็นเช่นนั้น อยากให้เป็นเพียงงานเลี้ยงต้อนรับอันนินจริง เสด็จคงห่วงท่านหญิง คงคิดว่าไม่มีชายใดคู่ควรกับท่านหญิง ๆ หลานเลยอยากจะมารบกวนท่านอาปัตย์ช่วยเป็นธุระเรื่องอาหารข้าวหวานภายในงานให้ด้วยได้หรือไม่ ได้สิ ท่านชายอยากให้อาเตรียมเครื่องเสวยอะไร ก็รับสั่งมาได้เลย จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับให้เนนหรือคะ ใช่ อันนินอยากจัดงานแบบไหน อยากเชิญใครบ้าง ก็สุดแล้วแต่อันนินเลย ท่านแม่ตั้งใจให้เป็นงานดูตัวอันนี้ใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ อันนินมันต้องกังวลไป ท่านแค่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอันนินเท่านั้นเอง Alright. เช่นนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะอันนินไม่คิดจะออกเรือน และมีคู่มั่นคู่หมายอะไรทั้งนั้น แต่เรื่องคู่ครอง อันนินคงเลี่ยงไปได้ไม่นานหรอกนะ วันหนึ่งอันนินก็ต้องออกเรือน Explain why. มาคุยเรื่องงานเลี้ยงกันดีกว่า อันนินอยากจัดงานแบบไหนกัน อันนินอยากจัดปาร์ตี้ในสวนแบบฝรั่ง บรรยากาศกันเอง ง่ายๆก็พอค่ะ หากอันนินอยากจัดงานแบบฝรั่ง พี่จะวานให้ปนนท์ช่วยเป็นแม่งานให้ เห็นว่าชอบจัดงานบ่อยๆตอนอยู่ที่อังกฤษ เพคะประนดน่าจะรู้ใจเนนเป็นที่สุด Alright. Who we inviting to this party? I'm assuming that somehow the other girl is gonna get there. Even though she's probably not on the invite list. เติมน้ำเติมเกลือซะหน่อย เพคะ เรื่องงานเลี้ยงต้อนรับท่านหญิง สรุปว่าทางตำหนักบัวจะดูแลเรื่องเครื่องว่างและของหวาน 2-3 อย่างเท่านั้นนะ เพคะทำไมหรือคะท่านอา ท่านหญิงโปรดจะจัดงานเลี้ยงแบบฝรั่งง่ายๆ เห็นว่าจะจัดงานในสวน ท่านชายเลยวานให้คุณประนดช่วยเป็นแม่งานให้ เพราะสมัยที่อยู่อังกฤษก็จัดงานกันบ่อยๆ น่าสนุกดีนะเพคะ หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายสักที คู่มั่นคู่หมายอะไรกันหรือคะ ก็ท่านหญิงเรียนจบแล้วก็ต้องออกเรือน ท
ท่านหญิงอลิสาทรงกลุ้มใจมาก เพราะยังหาใครที่เหมาะสมจะมาเป็นคู่หมายของท่านหญิงอนินไม่ได้ เช่นนี้แปลว่า อีกไม่นานท่านหญิงก็จะออกเรือนใช่หรือไม่เพคะ ใช่ หญิงปิ่นเองก็เช่นกัน เหมือนที่อาเคยบอก อีกไม่นานหญิงปิ่นก็จะต้องออกเรือน จะได้มีคนดูแล There we เกื้อ go. หญิงปิ่นเห็นว่าเป็นเช่นไรบ้าง หญิงไม่ได้ชอบคุณเกื้อและยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเพคะ ไม่คิดก็ต้องคิดได้แล้ว หากว่าตอนนี้หญิงปิ่นยังไม่มีใครถูกใจ ก็ลองให้โอกาสคุณเกื้อเขาดูนะ Here we go. So how are they gonna navigate this? I mean, we might get a storyline in which they do in fact get married and just have affairs. Like, I mean, หวังว่าในงานนี้ท่านหญิง that's คงจะเจอ kind ค of น how ที่ it ถูกใจ happened ที่ for จะ a ได้ lot เป็น of คู่มั่น queer คู่หมาย people สัก back ที in the day. So they just fucking เช่น married นี้ and แปล was ว่า in a loveless อีก marriage ไม่นาน while ท่านหญิงก็จะออก maintaining เรือนใช่หรือไม่เพคะ extramarital affairs. อันนี้ เดี๋ยวก็มีคนเห็นแล้วค่ะ ไม่มีใครเห็น Yeah, หรอก I ค่ะ have not read อัน the นี้จ้าง original เปรกให้ดู book, so ต้น I ทาง don't ให้แล้ว know, ค่ะ but it very well could happen. It would be very authentic to, like I คุณ said, ปิ่นเป็นอะไรหรือคะ queer lived experiences ทำไมน่าเครียด back ถึ in ง the เพียงนี้ 50s and 60s. The other option is that they don't marry and they either get ostracized or kicked out in some way. And we go through ว่า that ไงคะ period. หญิงได้ยินมาว่าผู้ใหญ่กำลังหาคู่ครองให้อนินค่ะ เรื่องนี้นี่เอง เราจะรักกันได้จริง ๆ หรือคะ I mean, you already do. วันหนึ่งอนินก็ต้องออกเรือนอย่างที่ท่านอาว่า I get it. อันนินจะไม่มั่นหมายกับใครทั้งนั้น ขอให้คุณปิ่นเชื่อใจ จะไม่มีอะไรมาพรากคุณปิ่นไปจากอันนินได้เด็ดค่ะ All right. Let's see how it goes. หญิงเชื่ออนิน But what is our plan to prevent the marriage? Like, we keep saying this, but what are you gonna do when they like roll up on you and insist? I guess we'll find out. I'm guessing this show is going to basically span the majority of their lives, actually. เดี๋ยวผมฝากนับตัวนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยกเก้าอี้มองตัวนี้เลยครับ Hmm? ตัวนี้เลยครับตัวนี้ คุณประน I'm ดทำงาน sorry, เก่ง she's สมกับ so ที่ท่านชายว่าจริงๆ sexy. I อ่านแล้ว cannot. เยอะเลย I cannot. ชอบจัดงานคนไหนเรียนเลยดูคล่องไปหมด และเสด็จกับท่านหญิงอลิสาแล้วเพคะไม่เห็นเลยวันนี้ ท่านพ่อทรงติดราชการด่วนกับท่านแม่ งานวันนี้เลยขอวันให้ท่านอาช่วยเป็นธุระรับแขกที่มางานแทนท่านด้วย ได้เพคะ อาจจะจัดการให้ วันนี้หญิงจะจับตาดูอนินไม่ให้คลาดสายตา หากอนินหวานเสน่ห์ให้ชายหญิงคนไหน หญิงจะลงโทษอนิน ลงโทษยังไงหรือคะ
Yeah, what you gonna แบ do บ to นี้ me? หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ล่ะค่ะ ถ้านินเกเรหญิงจะโกรธ คุณปิ่นนั่นแหละ ที่ต้องระวังตัว วันนี้คุณเกื้อมาด้วยไม่ใช่หรือ Indeed. Ugh, we gotta deal with his ass again. อันนินก็รู้ว่าหญิงไม่ได้สนใจคุณเกื้อ ค่ะ อันนินนั่นแหละค่ะ ที่ต้องระวังตัว วันนี้จะมีท่านชายมากหน้าหลายตามาดูตัวอันนิน อันนินจะทำอย่างไรคะ คุณปิ่นหอมจัง All right, time for the party. Hmm? พี่ชาย These fits. ท่านชายดิเรกก็เหมาะสมกับอนินดีนะ พี่ชายว่าไหมพระยศก็เท่ากัน แถมยังดูเป็นผู้ใหญ่อีก ก็ต้องดูเป็นผู้ใหญ่สิ อายุมากกว่านี้ตั้งรอบหนึ่ง เราไม่เอาด้วยหรอ แล้วท่านชายแต่ไหนเราพี่ชายทรงโปรดหรือไม่ ไม่เลย Oh. วันนี้ได้ข่าวว่าเมียเต็ม Ah, so we're about to meet all of the guys from the credits. นู่นคนนั้นเดินมานู่นแล้ว พี่ชายว่าอย่างไร คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีใครคู่ควรกับมนินสักคน จะได้เยี่ยงไร ก็อนินมีพี่ชายขี้หวงขนาดนี้ เห็นทีก็คงจะมีคู่ยากนะ นี่ ต่อให้เราไม่พิจารณาให้เนี่ย อันนี้ก็คงไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆหรอก แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่งานดูตัวอนินด้วย เลิกจับคู่ให้อนินได้แล้ว ขอรับพี่ชาย ท่านชาย ว่าอย่างไรท่านอา Oh, พอดี baby. บ่าวมาแจ้งอาว่าเพื่อนของอาแวะมาเยี่ยมที่ตำหนักบัว อาจึงต้องขอกลับตำหนักบัวก่อน ไม่เป็นไรดอกท่านอา ที่ท่านอามาช่วยงานวันนี้ก็เป็นน้ำใจมากละ Oh, เช่น girl. นั้น This ขอตัว pink, this fuchsia. Why is she so? ดูท่าทางท่านชายที่มางานในวันนี้แล้ว ต่างก็มีจุดประสงค์มาให้อันนี้เลือกคู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ The way that dude just looked at them. สวัสดีครับท่านหญิง สวัสดีครับท่านหญิงผมท่านชายดิเลกครับ สวัสดีครับ Oh, good lord. ชายบดินทร์ครับ Hello. Uh, ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับท่านหญิง the way they all are saying the same line. วันนี้มีอาหารมากมาย เชิญท่านชายตามสบายนะคะ เดี๋ยวขาหมูเยอรมันนี่นา She's gonna try and make us seem like fucking weird. ใช่ไหมคะ Pork knuckle. I mean, ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฝรั่งเขาก็กินกันแบบนี้ do they? She's gonna try and make herself seem unattractive.กรอบๆเลย ต้องชิมไหมคะสักหน่อยไหมคะ ไม่เป็นไรครับ อร่อยเหรอคะ ไม่เป็นไรครับ Mouth wide open while she's chewing. To be fair, gross. งั้นอันนินขอไปล้างมือก่อนนะคะ I mean, thanks for washing your hands.
take that back to the kitchen, I guess, because ain't nobody eating it. นี่เป็นวิธีการเลี่ยงหนีบรรดาท่านชายของนินหรือ พี่ชายใหญ่รู้ทันอันนี้อีกแล้วนะคะ She's always ไม่กลัว doing เขา some เป็น kind of หาหรืออย่างไร scheme. ว่าท่านหญิงแห่งวังเสเวตวาทิตนั้นกินมุมมามนัก Then it'll หากคุณ spread. ทำให้ไม่มีใครอยากเสกสมรสกับอันนินได้ อันนินก็ยินดีเพคะ อันนินไม่อยากออกเดือนขนาดนั้นเลยหรือ เพคะ เจ้าน้อง สวัสดีเจ้า Here we go. สวัสดีค่ะ Time เพื่ for อน the kissing cousins segment of this ยินดีกับแม่น้อง series. ด้วยนะเจ้าที่สำเร็จการศึกษาแล้ว Hopefully she's calmed ขอบคุณ down. ค่ะ อ้าว อยู่ที่นี่กันนี่เอง สวัสดีค่ะคุณอ้อน สวัสดีค่ะท่านหญิง Mm. สวัสดีค่ะคุณอ้น ไม่คิดว่าคุณอ้นจะมาด้วย Yeah, I know. สวัสดีค่ะท่านหญิง พอดีอ้นมาเป็นเพื่อนพี่อ้อนนะคะ ท่านชายอานนท์ชวนพี่อ้อนมา ค่ะ งั้นเชิญนั่งกันที่โต๊ะเลยนะคะ ถ้างั้นเราไปนั่งที่โต๊ะกัน รถไวน์นั้นฝาด What a mess, y'all. Imagine having to sit at the dinner table with the person who assaulted you. And you can't tell nobody about it because of the situation and circumstances and oof. Ugh, now they gotta sit next to each other too. Who decided this seating pattern? คุณอ้นคะ นี่หม่อมราชวงศ์เอื้องฟ้าดาราวัน เป็นลูกพี่ลูกน้องของอนินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Are we pairing these two together? Because that's what it feels like she's about to try and do. นี่คุณอ้อน เป็นลูกสาวคนโตของ It's like, hey, I know they both are เป็นพระคู่มั่น lesbians, ของพี่ชายร so อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า is that what we're about to get? นี่คุณอ้น เป็นน้องสาวคุณอ้อน เพื่อนอนินตั้งแต่ประถม คนกันเองทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนนี้ประนตเพื่อนสนิทของเราเอง เป็นลูกน้องหมายเลข 1ของอนิน ตอนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษ น่ารัก ใจดีแถมยัง All โสด right, อยู่ด้วยนะครับ Please. เช่นนั้นหรือประนต ขอบคุณค่ะ ท่านหญิงลองทานอันนี้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ Here we go. ดูเอาเถิดปริก โต๊ะนั้นมีทั้งคุณเอื้อง คุณอ้น ไม่มีผู้ใดบริสุทธิ์ใจต่อท่านหญิงสักราย นั่นสิเจ้าคะปรีกว่า คุณหญิงควรจะเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของหน่อยนะเจ้าคะ ไม่ล่ะ เราไม่อยากอารมณ์เสีย เจ้าค่ะ น้องหญิง And here's this fucking jabroni. งั้นเอาเข้าไปนั่งที่โต๊ะกันเลยไหมคะ Cannot. ไม่เป็นไรค่ะ เชิญคุณเกื้อเถิดค่ะ These Halloween colors on him and on Princess Aun or ถ้าน้องห Lady ญิงไม่ไปกับ Aun. พี่เนี่ยพี่จะไปได้ยังไงล่ะ พี่ขออยู่เป็นเพื่อนน้องหญิงตรงนี้ดีกว่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเกรงใจพี่หรอก Oof. The way that he is still trying after she cut him up the last time. ถ้าคุณเกื้อจะยืนอยู่ตรงนี้ ไปที่โต๊ะก็ได้ค่ะ เชิญครับน้องหญิง ค่ะ น้องหญิงเชิญค่ะ Are they gonna play footsies under this table? Because when you're sitting across from each other like that, that's the first thing I think of. But
เจ้าน้องลองอันนี้นะเจ้า อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ น้องหญิงนี่ลอง Here we ทาน go. ดูสิครับ Here we อ go. ร่อยมากเลยนะ A mess. A mess. หมดแก้วเลยหรืออนิน เดี๋ยวก็เมาหรอก Yeah, I was about to say, don't get drunk, girl. นานๆที ให้นินดื่มไปเถอะ ตามใจตลอดเลยพี่ชาย เราเรียนเอง Yeah, give me that. She's about to get crunk at this dinner table. Oh, buddy. Here we go. Here we go. นี่ไม่อยากจะรู้ว่านินดื่มเก่งเช่นนี้ เก่งมากกระหม่อม แต่อย่าให้เมานะเละเทะเลย เละเทะเลยเหรอปนด ประนด แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ อย่างไร ท่านหญิงอ้วกใส่กระหม่อมด้วย อ้นก็เคยโดนนะเพคะ พอเมาเสร็จวิ่งทั่วตำหนัก เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ตรัสว่าคิดถึงบ้าน อ้นต้องคอยปลอบแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เป็นเช่นนั้นหรืออนิน Here we go. I need us to let go of this. ออกไปเต้นรำกับพี่ไหมคะ ไม่ค่ะ หญิงไม่ชอบเต้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หญิงต้องทานนี้ให้หมดนะ ถ้าทานไม่หมดต้องออกไปเต้นรำกับพี่นะคะ Or what? ค่ะ Don't make me cause a scene at this table. The way she is not paying attention. It's them looking at each other while the other is, you know, turned away from me. And then in their head thinking of completely different things. Here we go. Now she's drunk. อันนี้เมาแล้วนะคะ คุณปิ่น อันนี้ไม่ได้เมา แต่อันนี้คล้ายคนเมามากแล้วนะคะ คล้ายยังไงหรือคะ สังเกตด้วยเหรอ เห็นอยู่แต่กับคุณเกื้อ สังเกตสิคะ แก้มของอันนี้นั้นแดงกล่ำแววตาฉ่ำหวานหยาดเยิ้ม ลมหายใจของอันนี้ก็มีแต่กลิ่นไวน์หญิงว่าเรา Somebody's gonna see this. We in the final part of this episode. Somebody is gonna see this. แล้วรสไวน์ในปากอันนี้เหรอคะ ชัดหรือไม่ รสไวน์นั้นฝาด You taste sweet, girl. ลิ้นของอันนี้นั้นกลับหวานนัก What'd I say? งั้นลองชิมอีกสักรอบไหมคะ คุณปิ่นจะได้เมาด้วย Who's walking in on them, y'all? One of the brothers, Kua,
one of the girls that's interested in Anin. Ugh, the brother, because that's a burgundy jacket there. Isn't that one of the brothers? คุณปิ่นใส่จังเลยค่ะ ค่ะเดินดีๆค่ะทำไมถึงปล่อยให้เมาถึงเพียงนี้คะ เพียงไหนหรือคะ อันนินรอหญิงตรงนี้นะคะ หญิงจะไปหาผ้ามาเช็ดตัวให้ จะได้ส่างเมา อันนี้ไม่ได้เมา เมาค่ะ ไม่ได้เมา ไม่เมา Ma'am? Yeah, get those heels off. โอ้ระวังค่ะ That might help. คุณปิ่นดูนี่นะคะ ค่ะ อันนี้จะเดินตรง Meanwhile, ๆคุณปิ่นชอบเต้นไหมคะ ridiculous. No, wait. Were they wearing burgundy? Yeah. One of the brothers was wearing burgundy. I think the older brother, right? I'm sorry. My memory is like a fucking goldfish. So when it comes to fashion sometimes, so I'll have to go back and look. But ดีขึ้นหรือไม่คะ อันนี้มึนเหลือเกินหากคุณปิ่นกอดคงจะดีขึ้นมากขอ หญิงไม่น่าคาดหวังคำตอบจริงจังอะไรจากอนิตเลย ทำไมคะ ก็คนเสน่ห์แรงย่อมปากหวานจนเป็นนิสัย คุณปิ่นไม่พอใจอะไรอันนี้คะ หากอนินส่างเมาแล้ว ก็ตอบคำถามหญิงมาเสียดี เรื่องอะไรคะ yeah, what do you want to know? ๆ เรื่องคุณอ้นค่ะ Oh yeah, oof. อนินกับคุณอ้นสนิทกันมากแค่ไหนคะ ตอนอยู่ที่อังกฤษ มีเรื่องไหนที่หญิงไม่รู้บ้างหรือไม่ ว่าไงคะ คุณอ้นเคยสารภาพกับอันนินเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่กลับอังกฤษได้ไม่นาน เหตุใดอนินถึงไม่เคยเล่าให้หญิงฟังเลยคะ หากเป็นคุณปิ่น จะเล่าเรื่องคุณเกื้อมาติดพันให้นินฟังหรือไม่คะ ย่อมไม่เล่าค่ะ แล้วอนินตอบคุณอ้นไปว่าอย่างไรคะ She doesn't feel the same way? อันนิ To นเพียง stop ตอบ this? ว่าไม่ได้รักคุณอ้น เช่นที่คุณอ้นรักอันนิน คุณปิ่นไม่ต้องกังวลนะคะ จะไม่ให้กังวลได้อย่างไรคะ ในเมื่อคืนนี้ก็เห็นกันอยู่ ว่าคุณอ้นยังมีท่าทีชัดเจนกับอนินนัก แล้วคุณเอื้องล่ะคะ เธอก็ประเจิดประเจ้อเหลือเกิน คุณเอื้องเธอไม่เคยบอกกับอันนินตรงๆ อย่างไรเสีย เราก็ไปใส่อะไรเธอเช่นนั้นไม่ได้ เราก็ I'm ยกประโยชน์ trying. ให้จำเลย I want to give her the ยก benefit ประ of โย the ชน์ให้ doubt. จำเลยหรือคะ Please. หญิงไม่ได้ใจดีขนาดนั้นค่ะ คืนนี้อนินต้องโดนหญิงพิพากษา Alright. พิพากษาอย่างไรหรือคะ Yeah.
So you want about him tonight. This is about punishment. I love the ASMR clothing noises. All right, little bondage to spice it up. What was that? A tiger noise? A lion noise? All right. Debuted a whole new song for this moment, huh? Whole new OST. All right. Yeah, he saw it. I knew it. I knew it was the older brother. Yeah, okay. Yeah, okay. My memory is like fucking shit, but เห็นนั่นเองหรือไม่ดื่มไวน์ไปมากนักไม่รู้หายไปไหน เห็นเดินไปทางนั้นนะเพคะ สงสัยจะไปเข้าห้องน้ำ งั้น here we เดี๋ยวไป go. ดูอันนี้สักหน่อย เพคะ Oof. So now is he gonna flip into trying to hurry up and get her married or something? And try and separate them? A fucking mess. Ooh. ท่านชาย เจออนินหรือไม่เพคะ อันนินเมามากกับน้ำหนักไปแล้วนะ อนินเมามากเลยหรือเพคะ เหตุใดถึงได้ดูกังวลนัก ไม่มีอะไรหรอก เรากลับเข้าในงานดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นจะเป็นห่วงเอา เพคะ Alright, so what is he gonna do about this? A mess, y'all. Alright. Alright, that was episode 8, y'all. Okay. So we've got quite a bit of progress in this episode. You know, we're at the halfway point of the season, so everything's kind of we've kind of closed the door on the beginning portions of their lives together, their childhood. They're both now adults. They finished college, they finished university. You know, they're either looking for a job or already have a job. And the family is now looking to push them into the next phase of their lives. But, you know, what their families want versus what they want are obviously very different. And so we're going to start seeing more and more of the kind of clash between their visions of the future for Pin and Anin. I'm really curious to see what the brother is going to do, because this is the brother that like practically raised Anin and, you know, is always the one that is kind of the parents rely on as the person to keep the family in line and whatnot. So I'm very curious what he's gonna do. I mean, there's a few options, right? Like he could try and keep it a secret, protect them, try to separate them
confront Anine? Do we think he's gonna confront Anine and say, I saw you? Or is he gonna keep it a secret and try and subtly just get her married off really quickly? Ship her off maybe? Ship Pin off? Maybe get Pin married? Yeah, I'm very curious to know what he's gonna think and what he's gonna do. Oof. I mean, he must be recontextualizing everything in his mind every time that she said, no, I never want to get married. The way that she is with Penn and the way that Penn is with her and, you know, etc. Is he going to approach it like, ooh, this is just, you know, that, you know how some people think about queer relationships, that it's just a phase, or it's just because you haven't found the right man, that kind of thing. He's going to approach it like that. So, yeah. Oof. Now, this episode we also had this dinner party where everybody's suitor arrived, except for Heng. I thought we were going to meet Heng finally in this episode, but we didn't. So that tells me that probably he's going to end up being the prospect that they try to push Anine towards. Because none of the guys, other than the one dude who I recognized, none of the other people at the dinner party felt like the kind of person that they would try and push Anine towards. So I'm thinking it's going to be Heng's character once he enters the scene. I think they're going to keep on trying to push Penn with Kua. Kua. Just because that's the only... I mean, I guess it's either him or the guy at work, who obviously is super into her and is looking to try and find a way to confess to her, even though everybody knows that you like her. Like, it's not a secret, brother. I don't know what to say to you. It's not a secret. She knows, you know that she knows, and you know that she's avoiding that fucking topic because she doesn't feel the same way. Like, all these dudes just pressuring these women into marriage, and it's like, do you really think you're gonna have a happy home? But I guess back in those days, they really did think, oh, well, she'll love me eventually, you know? She doesn't really have a choice in this, so might as well be me, that kind of vibe. It's like, oof. So, like I said, I'm wondering, are they going to go that kind of historically accurate route of, you know, there's usually kind of two options, right? You either go spinsterhood, which is harder to do the higher up you are in class, or you get married and then you just have extramarital affairs and just have this like really miserable kind of marriage. I guess there's the third option, the lavender marriage option, where, you know, you find somebody else who's also queer and y'all get married to save face publicly, but in private you both, again, still have extramarital affairs technically. We could get something like that, but I don't know who that would be. So, yeah, it's gonna be tough. Yeah, it's gonna be tough. Yeah, I don't have too much else to say. I do wish, I will say this. I do kind of wish the show would... I do feel like the show is not exactly treating what Miss Aoun did to Anine as assault. And they're not really giving it the same weight that the weight that I wish that they would. Where, I don't know, they it's like some moments they do and then some moments they don't, and it's hard to tell if the show is going to actually address it as such or if it's just going to be, you know, brushed over. Because right now it's kind of feeling like it's being brushed over, and I don't like that aspect because what she did was fucking terrible. So, but, you know, they're giving it awkwardness, but it's weird. They're giving it like social faux pas awkwardness and not like, actually this woman assaulted me awkwardness, you know? If that makes sense.
I hope we actually approach it as such, because oof. Yeah, I guess we'll see. You know, like I said, we have 8 more episodes to go. We have plenty of time to have this story pivot any which way. But like I said, I do feel like we're going to probably get a good portion of their lives together. How far are we gonna go? Like, are we gonna see them aging into like their 40s and 50s and 60s, etc.? Like, are we gonna kind of, I mean, we're probably gonna keep these actors, so we're probably gonna at most go to their 30s. Yeah, it's gotta be going to their 30s. And then we might get at the very end of the show like a flash forward to them when they're like aging. But it'd be, I don't know. This story has the feel of something where you would just see the fullness of their lives, kind of like the Notebook style, where you see every aspect of their lives together, all the way through to their, you know, aging, to when they're elders. So, yeah, it'll be interesting. All right. I don't have too much else to say except that this was a great episode. It was very, like, I loved I loved the date to the marketplace. Really cool, like seeing them together like that, just reconnecting, just, you know, being in each other's space. I like the progression of the main storyline. Oh, what's going on with this other servant? Do we think that's going to be an issue? Or is that just kind of like a subplot for Prick to have, where it's just like her competition with this other servant now? Or is it going to be something where this other servant isn't as loyal as she seems, and it's going to start, you know, subtly doing shit that's like, you know, betrays Anine and Pen? Is it like going to grow into something more, is what I mean? Or is it just going to be like a little subplot for a Prick? I guess we'll find out. All right, I don't have too much else to say. It's quite late for me, so I'm going to go ahead and wrap it up there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go over to Patreon if you're interested in early access. I'm a good 4 episodes or so ahead on Patreon, so if you're interested in just seeing ahead, you can go over there. I also have full-length access for other shows that I'm watching, like The Secret of Us. I have the first season of Chase a Game W over there. I've got a bunch of other shows that either have not been put on YouTube yet or won't be on YouTube ever. So, you know, feel free to jump over there. I am, by the time you're seeing this on YouTube, I will have completed all of the first season of Arcane. So if you're interested in that, go over there. I'll be starting on the 2nd season as it drops later this month. What else? Oh, 2nd season of Chase a Game W as well is coming out, so I'll be starting that. I will be replacing Pit Babe over on Patreon with 4 minutes, if you're interested in that. And then after 4 minutes, I don't know, I'll pick something else, I'm sure. And I'm going to not replace The Secret of Us on Patreon. I'm going to drop one show. I don't want to say drop one show, but I'm not going to replace it with anything. And instead, I'm going to move Arcane into that slot and then start working on cutting down Arcane for YouTube so that I can replace The Secret of Us on YouTube with Arcane. Yeah, there's just a bunch of stuff, but I also have other stuff that I'm going to start filming, and then other stuff that I'm going to start editing and releasing over on Patreon, which will eventually make it to YouTube. So if you're interested in any of that, jump over there. Like I said, all of my community posts and all of my like updates and master posts are all public, so you don't have to join my Patreon to see what I have going over there, and then make a decision if you want. But like I said, as much as I can, I'm going to put as much stuff on YouTube as possible. So don't worry about it if you're not interested in Patreon. So all right, I will see you guys in the next one. Bye.
whatever. All this ever but you long gone, it don't matter.